พระรองสิ่งมีชีวิตที่ถูกเลือกให้ผิดหวังเอาดอกไม้ไปให้เขารักเขาดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีมาตลอดพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยในยามที่ลำบากสิ่งเหล่านี้คือกิจวัตรอันแสนเศร้าของสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าพระรองครับเพื่อนๆเคยดูละครหรือซีรีส์แล้วเคยคิดไหมครับว่าทำไมพระรองชีวิตถึงโชคร้ายขนาดนี้เพราะอะไรล่ะทำไมหนุ่มกรีนแฟลกของเราถึงต้องเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังจิบเล่า10 สตอรี่ขอเชิญชวนชาวพระรองและผู้ชื่นชอบพระรองทั้งหลายมาฟังต้นตอของเรื่องราวสุดอาภัพของสิ่งมีชีวิตที่ขึ้นชื่อว่าพระรองว่าเพราะอะไรทำดีให้ตายยังไงก็ไม่เคยได้ครองหัวใจนางเอกหากเราจะทำความเข้าใจว่าทำไมพระรองของเราถึงต้องช้ำรักบ่อยๆผมอยากลองชวนให้ทุกคนจินตนาการถึงพระเอกในหนังละครไทยซีรีส์เกาหลีหรือซีรีส์ฝรั่งเองก็ตามพระเอกที่เราทุกคนมักพบเจอมักจะมีนิสัยเจ้าชู้ในลุคแบดปากแข็งปากไม่ตรงกับใจและบ่อยครั้งชอบพูดจาทำร้ายจิตใจนางเอกอยู่เสมอตัวละครพระเอกแบบนี้แหละครับที่มักเป็นที่นิยมจนทำเอาพ่อยกแม่ยกติดใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมพระเอกเราที่มีนิสัยสุดเรดแฟลกขนาดนี้ถึงได้ครองใจนางเอกผมอยากจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับอาวุธทั้ง4อย่างของพระเอกก่อนครับที่ใช้เขี่ยพระรองของเราให้ตกรอบไปในศึกชิงหัวใจครั้งนี้นั่นก็คือ 1. Platform Effect จุดอ่อนของความสมบูรณ์แบบ 2. Contrast จากร้ายกลายเป็นดี 3. Loss Aversion เห็นคุณค่าเมื่อเสียไป 4. Endowment Effect ของรักของค่ามาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกกันครับกับ Platform Effect จุดอ่อนบนความสมบูรณ์แบบเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมพระเอกสูตรสำเร็จจะต้องเป็นคนที่ต้องดูสมบูรณ์แบบหล่อรวยแต่เมื่ออยู่กับนางเอกมักจะแสดงด้านที่อ่อนแอแสดงข้อเสียออกมาเช่นซุ่มซ่ามขี้งอนหูเบานี่แหละครับกลยุทธ์มัดใจนางเอกปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานี้เรียกว่า Platform Effect ครับโดยเมื่อคนที่เรามองว่าสมบูรณ์แบบนั้นมีข้อเสียหรือแสดงอาการอ่อนแอออกมามนุษย์จะมีแนวโน้มที่จะชอบคนเหล่านั้นมากขึ้นเพราะมนุษย์มักมองว่าคนที่สมบูรณ์แบบเกินไปและไม่เคยแสดงข้อเสียเลยแบบพระรองนี่เองนั้นห่างไกลจากตัวเองเมื่อคนที่สมบูรณ์แบบแสดงด้านอ่อนแอหรือข้อเสียออกมาคนเรามักจะชอบคนนั้นมากขึ้นเนื่องจากมองว่าใกล้ชิดตัวเองมากขึ้นและเข้าถึงง่ายสามารถสัมผัสและทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าคนที่สมบูรณ์แบบหาทิฏฐิไม่ได้มาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่2กันเลยครับกับ Contrast จากร้ายกลายเป็นดีเราเรียกปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานี้ว่า Contrast ครับมนุษย์มักชอบสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าหยุดนิ่งเรามักเห็นพล็อตหนังยอดนิยมสมัยหนึ่งที่พระเอกมักเป็นชายหนุ่มสุดหล่อสมบูรณ์แบบปากร้ายและเจ้าชู้แต่พอได้รู้จักกับนางเอกแล้วครับหนุ่มคนนั้นจากคนเจ้าชู้ปากร้ายก็กลายเป็นหนุ่มที่อ่อนโยนปากหวานใส่นางเอกและเลิกเจ้าชู้และนางเอกของเราก็ตกหลุมรักพระเอกที่เปลี่ยนไปเป็นคนดีส่วนพระรองที่ทำดีมาตลอดไม่เจ้าชู้ปากหวานหรือหน้าตาหล่อเหลาคอยตามจีบนางเอกตลอดก็กินแห้วไปครับที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามนุษย์ชอบการเปลี่ยนแปลงมากกว่าอยู่นิ่งครับเนื่องจากธรรมชาติของมนุษย์นั้นจำเป็นต้องสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวตลอดเวลารวมด้วยการที่มนุษย์ชอบขยายความต่างๆทำให้เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนมนุษย์มักจะมองว่ามันต่างกันมากกว่าที่ควรจะเป็นอย่างเช่นการมองว่าพระเอกที่เป็นคนร้ายในตอนแรกแต่เมื่อนิสัยของเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตามนะครับนางเอกก็จะมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จากวายร้ายกลายเป็นพ่อพระสุภาพบุรุษนักบุญทันทีมาดูกันที่ปรากฏการณ์ต่อมาอย่าง Loss Aversion เห็นคุณค่าเมื่อเสียไปปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานี้ครับเป็นอาวุธที่3สำหรับพระเอก Loss Aversion คือการที่คนเรามักกลัวความสูญเสียมากกว่าที่จะดีใจในการได้รับบางสิ่งบางอย่างมาเนื่องจากในสมัยก่อนตามธรรมชาติไม่มีการสะสมสิ่งของโดยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์ก็คืออาหารซึ่งเป็นของหายากเพราะฉะนั้นการสูญเสียอาหารไปเป็นสิ่งที่สร้างความลำบากและการได้อาหารมาเพิ่มเกินที่เราต้องการก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงมักกลัวการสูญเสียมากกว่าการได้รับเราจึงมักเห็นครับว่าพระเอกชอบหนีนางเอกไปให้นางเอกตามหาหรือถอดใจจากนางเอกไปคบกับคนอื่น
และทำให้นางเอกเกิดอาการหึงหวงขึ้นมาเหตุการณ์เหล่านี้เราเรียกง่ายๆว่าอาการเห็นคุณค่าเมื่อเสียไปต่างกันไหมครับกับพระรองของเราที่เฝ้ามองและเฝ้ารักนางเอกมาโดยตลอดบางคนอาจเรียกสิ่งที่พระรองเจอว่าการเป็นของตายแต่ผมขอเรียกว่าความเจ็บปวดครับเพื่อนๆเคยเป็นของตายกันไหมครับมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยมันเจ็บใช่ไหมครับแต่เราต้องไปกันต่อกับอาวุธชิ้นที่ 4 อย่าง Endowment Effect ของรักของข้ามาถึงอาวุธชิ้นสุดท้ายแล้วครับกับอาวุธที่ชื่อว่า Endowment หรือปรากฏการณ์ของรักของข้าเป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายว่ามนุษย์นั้นจะมีแนวโน้มที่จะกลัวการสูญเสียสิ่งที่มีอยู่มากกว่าและมักมองสิ่งที่ตัวเองครอบครองอยู่นั้นมีค่ามากกว่าในตอนที่เราไม่ได้ครอบครองมันซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับเกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์ในสมัยก่อนที่สั่งสอนพวกเราให้เห็นคุณค่าของอาหารที่ตัวเองหามาได้เพื่อป้องกันการสูญเสียอาหารของตนไปและเกิดการอยากปกป้องหรือทำทุกอย่างเพื่อรักษาสิ่งที่เป็นของเราเคยเจอคนประเภทที่ไม่ยอมทิ้งข้าวทิ้งของตัวเองไหมล่ะครับนั่นแหละครับเพราะสำหรับใครบางคนแล้วของเขาถึงแม้ราคามันจะไม่ได้แพงแสนแพงหรือมีค่าอะไรแต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของเขาจะเริ่มรู้สึกผูกพันกับมันและมองเห็นคุณค่าของมันมากกว่าคนอื่นเหมือนตอนช่วงสุดท้ายของละครที่นางเอกสุดท้ายก็รู้ว่าพระเอกมีค่ามากแค่ไหนเมื่อตอนที่พระเอกนั้นจะกลายเป็นของคนอื่นหรือต้องสูญเสียพระเอกไปจากอะไรบางอย่างส่วนพระรองของเราก็ทำได้แค่มองดูพวกเขาง้องอนจนคนครองคู่กันไปด้วยอาวุธเหล่านี้ของพระเอกทำให้พระรองสุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่ต้องเสียน้ำตาครับทั้งที่เป็นคนที่พยายามทุ่มเทมาตลอดรักเขามาตลอดทำดีมาตลอดแต่กลับต้องกลายเป็นคนที่เสียใจที่สุดในเรื่องและบางครั้งพวกเขาก็ต้องเสียนางเอกให้กับคนปากร้ายใจร้ายเย็นชาใส่นางเอกแถมยังเจ้าชู้อีกต่างหากถึงแม้ในตอนสุดท้ายพระเอกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นคนที่ดีขึ้นนิดหน่อยแต่ภาพเหล่านั้นกลับดูมีคุณค่าสำหรับนางเอกซะเหลือเกินเหมือนกับการเปลี่ยนปีศาจชั่วร้ายให้กลายเป็นนักบุญไปเสียได้ผมขอเชิญให้ทุกคนไว้อาลัยให้กับพระรอง3 วินาทีครับผมสุดท้ายนี้ผมอยากถามทุกคนครับว่ามีละครซีรีส์เรื่องไหนไหมครับที่เพื่อนๆชอบพระรองมากกว่าพระเอกเขียนแนะนำกันมาได้เลยนะครับหรือถ้าใครเคยมีประสบการณ์การเป็นพระรองในชีวิตจริงก็มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้ที่ใต้คอมเมนต์กันเลยครับเพื่อจะเจอเพื่อนๆพระรองคนอื่นๆมาร่วมแชร์ประสบการณ์ชีวิตรักสุดอาภัพไปด้วยกันเพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในจิบเล่า10 Story หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ